วันนี้ก็มาถึงไพ่ใบสุดท้ายของธาตุน้ำครับหรือว่าไพ่ใบที่14ของไพ่ถ้วยไพ่ใบนี้ครับคือไพ่ King of Cup หรือว่าราชาถือถ้วยราชาองค์นี้ครับถ้าดูจากหน้าไพ่ครับเราก็จะเห็นเป็นราชาที่แปลกแหวกแนวกว่าไพ่ใบอื่นถ้าให้ดูจากองค์ประกอบของหน้าไพ่ราชาองค์นี้จะเป็นราชาที่ยืนอยู่บนแท่งหินแท่งหินนี้ครับไม่ได้เป็นแท่งหินธรรมดาแต่ว่าเป็นแท่งหินที่ลอยอยู่กลางทะเลบัลลังก์ของราชาองค์นี้จะแปลกไปจากราชาองค์อื่นถ้าเป็นราชาองค์อื่นจะเป็นบัลลังก์ที่เป็นทองประดับประดาอย่างงดงามแต่ราชาองค์นี้ครับบัลลังก์ของเขาเป็นค่อนข้างที่จะเรียบง่ายมากเป็นบัลลังก์ที่สลักจากหินแล้วเพียงแต่ว่ามีเบาะนั่งที่เป็นหนังสีน้ำเงินคล้ายๆกับราชินีถือถ้วยราชาถือถ้วยครับเป็นราชาที่ดูค่อนข้างที่จะสมถะที่สุดแต่จริงๆไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีรายได้หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีฐานะที่ดีนะแต่ว่าเป็นราชาที่ค่อนข้างที่จะสมถะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมองเรื่องของตัวเองแต่ว่าถ้าให้ดูจากเครื่องแต่งกายก็ไม่ได้เป็นคนที่ธรรมดาแน่นอนดูจากเสื้อผ้าอาภรณ์ดูจากมงกุฎครับก็มีเม็ดมีเพชรพลอยประดับประดาดูสมฐานะละกันในเรื่องของเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าก็ดูแล้วเป็นเสื้อผ้าที่มีราคาเป็นเสื้อผ้าที่ก็สมฐานะของราชาแต่ว่าลักษณะของราชาครับเขาจะยืนอยู่แล้วมองไปด้านหน้ามองดูคนรอบข้างมองดูคนที่อยู่ใกล้เคียงมองดูคนที่อยู่สภาพแวดล้อมดูไปในที่สุดหูสุดลูกหูลูกตาครับก็แสดงว่าราชาองค์นี้เป็นคนที่ชอบมองออกจากตัวเองมองไปด้านหน้าดังนั้นเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นครับชอบดูแลคนรอบข้างดูแลคนอยู่ใกล้เคียงราชาองค์นี้ครับดูเหมือนจะเป็นคนที่ธรรมดาที่สุดแต่ดูจากปัจจัยที่เห็นแล้วเป็นราชาที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันสิ่งที่ราชาองค์นี้ยืนครับก็คือเป็นพื้นหินที่อยู่บนท้องทะเลโดยทั่วไปราชาองค์อื่นไม่สามารถทำได้อย่างนี้แล้วก็ปาโลมาครับที่เราเห็นด้านหน้าก็คือคนนี้ครับสามารถผูกมิตรกับคนอื่นได้สามารถมีคนที่อยู่เป็นบริวารอย่างที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ดูบางครั้งเนี่ยลักษณะของราชาองค์นี้กับคนที่อยู่รอบข้างบางครั้งอาจจะดูขัดกันอาจจะดูแบบไม่เข้ากันสักเท่าไหร่แต่ว่าคนนี้ครับสามารถเข้ากับคนอื่นได้หมดไม่แบ่งชนชั้นราชาองค์นี้ครับเป็นองค์ราชาที่ไม่ถือตัวครับไม่ว่าคนที่เข้ามาในรอบข้างเขาจะเป็นคนยังไงจะดูยากดีมีจนหรือว่าเป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามกับเขาแต่ว่าเขาสามารถคบได้แบบสนิทใจครับแล้วก็เป็นคนที่มีคนคอยดูแลมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเวลาอย่างเช่นเราจะเห็นว่ามีปลาวาฬครับถ้าดูจากน้ำด้านหลังครับเป็นคนที่มีคนคอยแบ็กอัพปลาวาฬเป็นปลาที่เรียกว่าเป็นราชาของน้ำก็ได้เพราะเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดละดังนั้นราชาที่ยืนอยู่บนบัลลังก์ที่ลอยน้ำอยู่ก็ไม่ต้องกลัวว่าบัลลังก์นี้จะจมน้ำเพราะว่ามีปลาวาฬคอยช่วยเหลืออยู่ดังนั้นก็คือเป็นพลังงานหรือว่าเป็นคนที่มีอำนาจหรือว่าคนที่มีอิทธิพลอะไรต่างๆคอยช่วยเหลืออย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็คือลักษณะของราชาองค์นี้ดังนั้นราชาองค์นี้เป็นราชาที่ค่อนข้างที่จะดูแล้วมีคนนับหน้าถือตามีคนรักใคร่มีคนสนับสนุนมีคนแล้วก็สามารถคบหาสมาคมกับใครก็ได้คบหาสมาคมกับคนได้ทั่วไปโดยไม่แบ่งชั้นไม่แบ่งวรรณะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นเป็นที่พึ่งของคนอื่นแล้วก็ชอบจะมีคนมาปรึกษามีแล้วก็ที่สำคัญราชาองค์นี้ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยเหมือนกันครับเรือด้านหลังครับเป็นเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่เรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ก็คอยดูแลคอยคุ้มครองราชาองค์นี้เหมือนกันหรืออีกในหนึ่งเรือเป็นพาหนะครับที่สามารถใช้เดินทะเลในสมัยโบราณครับเรือเป็นพาหนะเพียงอย่างเดียวที่สามารถเดินได้ไปถึง7 คาบสมุทรดังนั้นราชาองค์นี้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ครับไปที่ไหนก็ได้ก็มีคนยอมรับไปที่ไหนก็ได้ก็มีคนคอยช่วยเหลือไปที่ไหนก็ได้ก็มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนอื่นด้วยแล้วก็มีคนที่คอยสนับสนุนเป็นคนที่ไปที่ไหนก็มีคนคอยเคารพเป็นไปที่ไหนก็มีคนเคารพนับถือราชาองค์นี้ครับมีนอกจากที่เป็นราชาที่ปกครองคนอื่นแล้วเนี่ยก็ยังมีคนที่คอยสนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือไปที่ไหนก็มีแต่เพื่อนพ้องมีแต่คนนับหน้าถือตาเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่มีน้ำใสใจจริง
ก็เป็นคนที่มีอิทธิพลของราชาถือถ้วยก็เป็นคนที่น่าคบมากครับถ้าเป็นอิทธิพลของเจ้าชะตาก็ถือว่าเป็นคนที่นิสัยดีมากเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ว่าอย่างนั้นนะครับคราวนี้ครับในแง่ของการงานของคนที่มีอิทธิพลของราชาถือถ้วยครับเป็นการงานเป็นธุรกิจที่มั่นคงครับเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นได้แล้วที่สำคัญไม่ว่าธุรกิจจะเจออะไรหรือว่าอยากจะก้าวหน้าหรือว่าอยากจะทำอะไรก็พร้อมที่จะมีคนสนับสนุนครับเพราะว่าเป็นคนที่เข้ากับใครก็ได้เป็นคนที่ไม่ค่อยจะไปขัดแย้งกับใครเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะมีปากเสียงกับใครเข้าอกเข้าใจคนอื่นลักษณะของคนที่เป็นธาตุน้ำครับจะเป็นลักษณะที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นเป็นลักษณะของคนที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ค่อยจะมีปัญหากับใครพยายามนึกถึงสภาพของสถานะของน้ำครับอย่างที่ผมอธิบายไว้น้ำเป็นสถานะที่เป็นของเหลวก็ได้เป็นก๊าซก็ได้เป็นของแข็งก็ได้ดังนั้นคนที่เป็นน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับตัวง่ายครับไม่ค่อยมีปัญหากับใครแต่ว่าลักษณะของน้ำครับถ้าโกรธขึ้นมานี่จริงๆว่าน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าน้ำเมื่อโกรธขึ้นมาก็เหมือนสึนามิครับพร้อมจะกลืนกินทุกอย่างอันนี้ก็อย่าไปแย่คนที่เป็นธาตุน้ำเหมือนกันจริงๆก็ไม่ควรที่จะไปปะทะกับใครไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนแต่ว่าธาตุแต่ละธาตุครับเวลาฟีดแบ็กหรือว่าเวลาการที่มีสภาวะทางอารมณ์เกิดขึ้นมาเนี่ยจะมีสภาวะที่แตกต่างกันอย่างบางธาตุครับอย่างเช่นธาตุไฟเวลาโกรธขึ้นมาเนี่ยจะโผงผางถูกไหมครับถ้าเป็นลักษณะของธาตุลมก็จะฉุนเฉียวออกแนวฉุนเฉียวมากกว่าไม่ได้เป็นผงผางอะไรขนาดดาบแต่ถ้าเป็นลักษณะธาตุดินจะไม่ค่อยโกรธใครแต่ถ้าโกรธมาทีนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันลักษณะของความเขาเรียกว่าระดับของความโกรธของแต่ละการแสดงออกของแต่ละธาตุนี่จะไม่เหมือนกันลักษณะธาตุน้ำเหมือนกันครับส่วนมากเป็นคนเข้าอกเข้าใจเป็นคนใจเย็นเหมือนกันครับแต่อาจจะไม่เย็นเท่าธาตุดินแต่ก็ถือว่าเย็นรองมาจากธาตุดินแล้วก็ปรับตัวได้เก่งกว่าทุกธาตุเพราะว่าอย่างธาตุดินก็อาจจะยึดติดนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาจากตัวธาตุดูในเรื่องของการเงินครับถ้าดูในเรื่องของการเงินคนที่มีอิทธิพลของราชาถือถ้วยครับก็จะเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ประเด็นก็คือนอกจากหาเงินเก่งเนี่ยถ้าไม่รู้จักเก็บครับส่วนมากก็จะหมดครับแต่ไม่ได้หมดไปกับตัวเองก็คือหมดจากคนอื่นถ้าไม่โดนคนอื่นมาพึ่งพาหรือว่าโดนคนอื่นมาขอยืมอะไรอย่างเงี้ยก็จะถือว่าจะดีมากแต่ปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจอ่อนครับแล้วก็จะเป็นชอบดึงดูดกับคนมาขอความช่วยเหลือแล้วก็จะชอบช่วยเหลือคนอื่นดังนั้นอันนี้อาจจะเป็นมองได้ทั้งข้อดีและข้อเสียของคนที่มีอิทธิพลของราชาถือถ้วยครับบางครั้งการที่เอ็นดูคนอื่นเกินไปบางครั้งมันก็ดีนะบางครั้งถ้าคนเขาลำบากจริงๆครับถ้าเราช่วยเหลือเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เขาพ้นวิกฤตไปได้แต่บางครั้งเนี่ยการที่เราช่วยเหลือเขามากเกินไปการที่คนนั้นคนนี้เข้ามาขอเกินไปแล้วเราก็ให้ไปหมดกลายเป็นว่าเราเนี่ยเป็นคนสร้างให้เขาเสียนิสัยเป็นการสร้างให้คนนั้นไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเองนึกถึงอะไรอะไรก็จะมายืมเงินเราหรือว่าอะไรก็จะมาขอการพึ่งพาจากเราจนเขาไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเองจนเขาไม่รู้จักทำอะไรเลยคิดแต่ว่าต้องมาพึ่งพาแล้ววันหนึ่งครับเมื่อเราเคยช่วยเหลือแล้วจู่ๆบางครั้งเราประสบปัญหาหรือว่าขาดสภาพคล่องอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ช่วยเหลือเขาก็กลายเป็นว่าเราผิดเราไม่เหมือนเดิมเราเป็นคนเลวทั้งเคยช่วยเหลือมาตลอดดังนั้นอันนี้ก็ต้องระวังครับสำหรับคนที่เป็นราชาถือถ้วยต้องอย่ามองว่าคอยช่วยเหลือแต่คนอื่นอย่างเดียวต้องให้มองย้อนกลับมาตัวเองด้วยครับเพราะว่าอันนี้คือตามประสบการณ์ของผมเจอเยอะในแง่ของคนที่มีอิทธิพลของราชาถือถ้วยครับชอบช่วยเหลือคนอื่นมักมีคนมาพึ่งพาเสมอแต่ว่าตัวเองจะพึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยได้สำหรับคนใกล้ตัวนะครับหรือว่าคนที่เราไปทำให้เขาเสียนิสัยแต่บางครั้งเนี่ยพอเรามีปัญหามีอะไรเนี่ยคนจะชอบถอยห่างคนจะชอบหนีทั้งที่ว่าเป็นคนที่ถ้าเป็นเรื่องทั่วไปเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้ก็มักจะมีคนมาช่วยเหลือคนที่มีอิทธิพลของราชาถือถ้วยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องผลประโยชน์ครับจะไม่ค่อยดีกับราชาถือถ้วยสักเท่าไหร่ครับอันนี้ให้ระวังดีๆเงินหามาได้มากครับแต่จะหมดไปกับคนอื่นหมดกับความใจอ่อนหมดกับเรื่องของคนใกล้เคียงหมดกับคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมของตัวเองครับที่หวังมาพึ่งพาเราตลอดดังนั้นก็เรื่องนี้ก็ให้เลี่ยงไว้ครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องพิจารณานะว่าคนที่เข้ามาพึ่งพาคนที่เข้ามาอาศัยเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นด้วยความมักง่ายของเขาเองเพราะว่าอะไรก็ให้พึ่งพาเราตลอดอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราก็ต้องเข้าใจว่าบางครั้งเราก็เป็นตัวต้นเหตุเหมือนกันครับที่ทำให้เขาเสียนิสัยอันนี้ก็ให้ระวังให้ดีนะในอิทธิพลของคนที่เป็นราชาถือถ้วย
ที่ผมเน้นย้ำครับเพราะว่าจริงๆคนที่เป็นราชาถือถ้วยจะเป็นอย่างนี้ตลอดครับบางครั้งต้องเข้าใจว่าจะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นไม่ใช่ว่าคนทั่วไปนะในเฉพาะคนที่เป็นคนใกล้ตัวอันนี้ก็ต้องระวังดีๆครับในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพยังแข็งแรงอยู่แต่เป็นเรื่องของความรักครับอาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้ครับหรือว่าคนที่เป็นโสดครับอาจจะเจอคนต่างชาติเข้ามาลักษณะที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาอาจจะได้คบคนต่างชาติต่างภาษาอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ในประเทศหรือว่าคนต่างประเทศก็ได้ก็อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิคนที่เป็นพ่อแม่หรือว่าสถานะปัจจุบันของคนที่มีอิทธิพลของราชาถือถ้วยอาจจะกำลังเป็นม่ายอยู่อย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ต้องดูบริบทของแต่ละคนไปคราวนี้ในแง่ของอาชีพครับอาชีพของคนที่เป็นราชาถือถ้วยครับก็จะเป็นนักธุรกิจเป็นงานที่ต้องวางแผนในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการวางอะไรต่างๆครับให้เป็นขั้นเป็นตอนไปราชาถือถ้วยจะค่อนข้างที่ถนัดในแนวนี้ครับเป็นนักบริหารที่ดีเลยแหละแต่ว่าก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะใช้อารมณ์มากกว่าตรรกะเหมือนกันเป็นคนที่บางครั้งก็หวังดีกับคนอื่นมากเกินไปดังนั้นอันนี้จะมองว่าเป็นทั้งเป็นข้อดีและข้อเสียครับแต่ว่าเขาเนี่ยถ้าเป็นข้อดีก็คือทำแล้วมันได้ผลตอบแทนกลับคืนที่เสมอกันอย่างเช่นเราให้ใจคนอื่นไปแล้วคนอื่นให้ใจกลับมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นแง่ดีแต่ถ้าเป็นแง่ที่ไม่ดีก็คือให้ใจคนอื่นไปแล้วก็โดนหักหลังอันนี้ก็ให้ระวังไว้ครับเพราะว่าบางครั้งคนที่มีอิทธิพลของราชาถือถ้วยเนี่ยบางครั้งให้ใจคนอื่นมากเกินไปครับเป็นยังไงบ้างกับคอนเซปต์ของไพ่ถ้วยทั้งหมดครับยังไงก็อันนี้เป็นแค่คอนเซปต์คร่าวๆเพื่อว่าให้คนที่เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนในไพ่ทาโร่ครับจะได้เข้าใจกันได้ง่ายๆเนาะแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปครับเราก็จะมาถึงไพ่ชุดใหญ่กันละไพ่ชุดใหญ่ก็มีทั้งหมด22ใบครับส่วนจะเป็นยังไงนั้นยังไงก็ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ